อะนะฟิสิกส์เราดูเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องเสียงเขาบอกว่าอะไรมันจะเป็นเรื่องเข้มเสียงมีสุดอะไรบ้างความเข้มเสียงนะครับก็คือ I มีสุดว่าอะไรนะ P ส่วนอะไร P ส่วน A หรือ P หารใครครับ 4 R ยกกำลัง 2จริงนะอันนี้คือสูตรในการหาความเข้มเสียงนะฮะข้อนี้ใช้เลยได้ไหมเพราะว่าระยะห่างนะครับแรงกำเนิดเนี่ยก็คือ R1 แรงกำเนิดเสียงคือ10เมตรปรากฏว่ามีความเข้มเสียงให้มาเท่าไหร่ฮะ10 กำลังลบ 8 วัตต์ต่อตารางเมตรเปลี่ยนใหม่จงหาระยะห่างถ้าระยะห่างเท่าไหร่แรงกำเนิดก็คือ20เมตรถามว่าความเข้มเสียงจะเป็นเท่าไหร่เราก็ต้องดูว่าความเข้มเสียงมันแปลอะไรกับรัศมีระยะห่างแปลอะไรครับแปลผกผันกับระยะห่างกำลัง 2ใช่ไหมงั้น I2 เทียบกับ I1 ก็จะเป็น R เลยครับ R1 ส่วน R2 ทั้งหมดยกกำลังอะไร2ไปนะครับแล้วก็ R1 เป็นอะไรครับเป็น10แล้ว R2 ก็เป็นอะไรเป็น20เรายกกำลัง 2ใช่ไหมฮะ I1 เท่าไหร่นะ10 กำลังลบอะไรย้ายขึ้นมาคูณนะฮะ10 กำลังลบ 8ไปคูณตัดศูนย์ไป1ส่วน2ยกกำลัง 2ก็เป็น1ส่วนอะไรครับ4นั้นข้อนี้ตอบเลยครับ1หาร4ก็คือ0จุดอะไร 0.25 คูณ10 กำลังลบอะไรเอ่ยลบ 8ถ้าเลือกจุดเลื่อนเป็นไม้เลื่อนมาเป็น 2.5 ถ้าเลือกเป็น 2.5 10 กำลังจะมากขึ้นหรือน้อยลงน่าจะมากขึ้นก็คือลบอะไรลบอีก1ก็ได้ลบเป็นลบ 9นี่คือวัตต์ต่อตารางเมตรนะครับนี่คือความเข้มของเสียงนะครับน่าจะมีการเปรียบเทียบระหว่างความเข้มเสียงกับระยะห่างนะฮะอันนี้โอเคไหมทนไปแล้วกันไลฟ์เมื่อครู่อุ้ยเขียนตั้งแต่บ่ายโมงนี่เพิ่งเสร็จเมื่อกี้2 ชั่วโมง40 ข้อแบบเยอะต่อไปครับข้อ 2โจทย์บอกอะไรนะชายคนหนึ่งยืนอยู่ห่างจากวิทยุ2 เมตรที่กำลังเปิดเสียงอยู่นะครับเขาได้ยินความเข้มเสียงเท่าไหร่10 กำลังลบ 10 วัตต์ต่อตารางเมตรถ้าเขาต้องการเดินออกจากตำแหน่งนั้นออกจากที่ยืนเนี่ยกี่เมตรจึงจะไม่ได้ยินเสียงเลยเฮ้ยเสียงที่ไม่ได้ยินเสียงแปลว่าอะไรตอนแรก R1 เป็นเท่าไหร่ครับ2 เมตรได้ยินความเข้มเสียงคือ10 กำลังลบ 10ถามว่า R2 ควรจะเป็นเท่าไหร่เพื่อไม่ได้ยินเสียงเลยคำว่าไม่ได้ยินเสียงแปลว่าอะไรครับความเข้มเสียงจะเป็นเท่าใดความเข้มเสียงที่เบาที่สุดคือ10 กำลังลบ 12อันนี้ต้องรู้ถึงโน้ตเป็นความรู้ที่เราต้องรู้นะเบาที่สุดคือไม่ได้ยินนะเบาที่สุดนะเข็มกระแทกก้อนหินเห็นนะก็เป็น2 ข้อที่คล้ายๆกันนะฮะแต่จะมีอันนี้ก็ได้ไม่ได้ยินก็คือ10 กำลังลบ 12เบาที่สุดนะฮะโอเคไหมฮะนั้นก็ยังใช้สูตรเดิม I2 เทียบกับ I1 มีสูตรว่านะครับ R อะไรเลย R1 ส่วน R2 ทั้งหมดยกกำลัง 2ไปแก้สมการหา R2 ให้ได้เมื่อรู้ I1 I2 เนาะตามนี้งั้น I1 ก็10 กำลังติดลบ 10 R1 ก็2 R2 ไม่ทราบเก็บไว้ก่อนยกกำลัง 2เอา I2 10 กำลังลบ 12ย้ายขึ้นมาก่อนเป็นเท่าไหร่นะจากหารกันเนาะหารกันเอากำลังมาลบกันย้ายลบ 10ขึ้นมาบวก 10กลายเป็น10 กำลังลบอะไรลบ 2งั้นกำลัง 2ก็หาร 2ครับหาร 2 ตลอดนะหาร 2 ตลอด
ลังลบหนึ่งนี่ก็เวลาย้ายเคลื่อนจากกำลังลบกลายเป็นกำลังบวกหนึ่งก็เลยตอบเท่าไหร่ครับ20 เมตรไปไกลเลยนะครับห่างกัน10 เท่านะครับนี่คือไม่อยากได้ยินเสียงวิทยุนะก็เลยต้องเดินออกจากบ้านนะฮะ20 เมตรไปเลยนะนี่คือลักษณะของโจทย์เรื่องความเข้มเสียงกับระยะห่างพอเข้าใจไหมครับประเด็นนี้ประเด็นที่2ครับข้อที่3ข้อที่3โจทย์บอกว่าตำแหน่ง A กับตำแหน่ง B อยู่ห่างจากแหล่งกำเนิดเสียงเท่ากันอยู่ห่างจากแหล่งกำเนิดเสียงซึ่งกำลังคงที่แต่ระยะทางไม่เท่ากันนะ A กับ B ระยะทางไม่เท่ากันความเข้มเสียงที่ตำแหน่ง A ก็คือ I อะไรครับ IA เป็น 1,000 เท่าของ IB แสดงว่าใครมากระหว่าง A กับ B ใครมีความเข้มมากกัน IA อยู่แล้วต้อง1,000 เท่าเนาะนะฮะความแตกต่างของระดับความเข้มเสียงความแตกต่างก็คือเบต้า1ลบเบต้า2ระหว่างเบต้า A กับเบต้า B ใครมากกันความเข้มเสียง A มากก็ต้องมีความดังมากใช่ไหมจริงไหมความเข้มเสียงอันนี้คือเบต้าคือระดับความเข้มเสียงระดับความเข้มเสียงระดับความเข้มเสียงมีส่วนว่าไงฮะเบต้าหาจาก10 ล็อกใช่ไหมฮะอะไรนะจำได้ไหม I ส่วน I 0 I 0คือ10 กำลังลบ 12นั่นแหละแต่เนื่องจากข้อนี้มันมีการเปรียบเทียบ2แหล่งกำเนิดเบต้าอะไรนะ A ลบกับเบต้าของ B จะมีค่าเท่าไหร่สูตรว่าไงครับจำได้ไหมซึ่งเบต้า A ลบเบต้า B เนี่ยมีเบต้า1ลบเบต้า2จะมี2สูตรก็คือถ้าเปรียบเทียบความเข้มก็เป็น10 ล็อก I เลยนะ I 1ส่วน I 2ถ้าเปรียบเทียบระยะห่างจะเป็นเท่าไหร่ครับ20 ล็อกแปลผกผันก็เป็น R 2ส่วนด้วย R 1ดูดีนะว่าเปรียบเทียบความเข้มหรือเปรียบเทียบระยะห่างนี้1 ต่อ 2นี่2 ต่อ 1นะครับแปลผกผันนะถ้าเป็น R แปลผกผันมี2สูตรดังนั้นเมื่อเรารู้สูตรแล้วนะครับความระดับความเข้มเสียงที่แตกต่างกันเบต้า A ลบเบต้า B กลายเป็นเท่าไหร่ฮะ10 ล็อก I อะไรตั้งอันนี้ A ลบ B อันนี้ต้องเป็นอะไร A IA ส่วน IB จบประมาณนี้ยังเป็นสูตรที่1อยู่ต้องดูว่าใครมากก็เป็นตัวตั้งคนไหนมากก็เป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็หารอันนี้ตัวที่น้อยซะอย่าไปทำผิดนะสูตรเยอะอย่างนี้ความเข้มเสียงนี่อันนี้พูดถึงเรื่องเบต้าเนี่ยพวกความเร็วยังไม่พูดนี่เดี๋ยวต้องดูในคลิปเอาอีกทีแล้วกันสอบวันจันทร์นะเดี๋ยวจะเพิ่มให้แล้วกันเนื้อหาเดี๋ยวให้โหลดไฟล์โหลดอะไรออกเนาะพูดถึงความเข้มเลยเริ่มครับ10 อะไรฮะล็อกอะไร IA เป็นเท่าไหร่ครับ 1,000 เท่าของ IB หารด้วย IB ต่างไปจึงจะ10 กำลังอะไรเนี่ย10 กำลัง 3มีเลขชี้กำลังก็เอาไว้ด้านหน้าเนาะตามกฎของล็อกได้30ล็อก10ล็อก10มีค่าเป็น1เสมอนั้นต่างกัน30 เดซิเบลแล้วก็ออกของใครไปนะครับเห็นไหมก็ตามนี้นะครับต่อไปครับทฤษฎีของข้อที่4นะครับข้อใดหมายถึงแหล่งกำเนิดอาพันธ์แหล่งกำเนิดอาพันธ์คือแหล่งกำเนิดที่อะไรฮะแหล่งกำเนิดที่อะไรครับที่มีอะไรความถี่เท่ากันและเฟสตรงกันนะครับตอบข้อกอไก่นะครับแหล่งกำเนิดอาพันธ์เฟสเท่ากันนะครับไปข้อ5ครับจะซ่อมเสียงไหมจำได้ไหมเล
ท่อปลายปิดกับท่อปลายเปิดทั้งสองท่อปลายปิดกับท่อปลายเปิดทั้งสองท่อปลายเปิดทั้งสองเป็นไงเขาจะชอบถามอะไรครับถามเรื่องของอะไรฮะความยาวที่สั้นที่สุดเท่าไหร่นะถ้าท่อปลายปิดนำหน้าส่วน4ถ้าท่อปลายเปิดนำหน้าส่วน2นะครับความถี่รู้สึกว่าไงปกติเราจะกลายเป็นถ้าศูนย์เต็มๆก็คือ Ln เท่ากับ n นำหน้าส่วนอะไรฮะ4 n เป็นเลขอะไรนะจำได้ไหมเป็นเลข1 3 5 7 9เป็นฮาร์โมนิกพวกนี้เป็นฮาร์โมนิกอยู่แล้วฮาร์โมนิกที่1 2 3ฮาร์โมนิกที่2ไม่มีเป็น3ฮาร์โมนิกใช่ไหมแต่ถ้าอันนี้ก็เป็น L เท่ากับ n นำหน้าส่วนอะไรส่วน2มันเข้าไปเปิดนะฮะ n มีค่าเป็น1 2 3ไปเรื่อยใช่ไหมความถี่มีส่วนว่าไงนะจำได้ไหมความถี่ของท่อปลายปิดมีส่วนว่า n b ส่วน 4l n คือจำนวนนี่แหละความเลขที่นะแต่ถ้าเป็นความถี่ของท่อปลายเปิดทั้งสองคืออะไร n b ส่วน 2l เห็นไหมฮะความยาวจะเป็นแลมด้าส่วน4 3แลมด้าส่วน4อะไรอย่าง5แลมด้าส่วน4อันนี้การสัดทองครั้งที่1การสัดทองครั้งที่2ครั้งที่3ไปเรื่อยอันนี้จะเป็นแลมด้าอันนี้จะเป็น3แลมด้าส่วน2นี่จะเป็นอะไรนะบวกอีกแลมด้าส่วน2ก็กลายเป็น2แลมด้าอะไรเงี้ยจะไปตามสูตรนี่แหละ2 3 4อะไรว่าไปนะฮะเข้าใจเนาะสูตรลัดข้อประมาณนั้นสูตรลัดข้อดังนั้นมาดูตัวอย่างข้อที่5นะฮะข้อที่5บอกว่าซ่อมเสียงมีการติดตั้งบนกล่องเสียงข้ออะไรวันนี้ก็บอกว่าเมื่อทำให้ซ่อมเสียงนี้มีความถี่เท่าไหร่นะ256 เฮิรตซ์จงหาความยาวน้อยที่สุดของกล่องเสียงต้องเป็นท่อปลายปิดอยู่แล้วนะฮะในขณะนั้นบอกอุณหภูมิมา15 องศาเซลเซียสบอกมาทำไมครับอุณหภูมิเพื่อหาอะไรหาความเร็วได้ความเร็วมีสูตรว่า331 บวก 0.6 คูณt 0.6 คูณกับ15เข้าไปได้เลข9บอกอะไรนะ340 เมตรต่อวินาทีนี่คือความเร็วของเสียงเมื่อได้ความเร็วของเสียงแล้วรู้ความถี่ไหมจากสูตร v เท่ากับ s ลำด้าพอหาลำด้าได้แล้วก็ไปหา l ที่น้อยที่สุดเพราะ l ที่น้อยที่สุดก็คือลำด้าส่วน4อันนี้ความถี่ก็ความเร็ว340ความถี่256หารกันยังไงวะเนี่ย340หารด้วย256หารยังไง7หารได้เหรอได้ก่อน8ดีไหมพุ่งผสมขึ้นน้อยเลย8อะไรนะ8 4ไม่ได้8 4 3 2 4ใช่ไหม4ได้4อะไร4 8 3 2เหลือ20 4 5 20 4 6 24ก็เหลือ14 46เริ่มใกล้ความจริงนิดนึงประมาณ1กว่าๆนะฮะเท่าไหร่5 หาร64 1.3 ประมาณ 1.32 งั้นก็เอา 1.32 มาหารอะไรครับหาร4อะไร4 32 4 32ประมาณ 0.33 เมตรถ้าทำเป็นเซนติเมตรก็จะกลายเป็น33 เซนติเมตรนั่นเองคูณ100เข้าไปก็เลยกาข้องอลงไปตัวเลขยากเลยนะอันนี้เน้นเรื่องที่ยากๆ